สาเหตุที่เราปฏิบัติและไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาเพราะเราไปหลงกลอยู่ในตัณหามีแต่ความอยากในการปฏิบัติหลักของใจคือใจต้องมีหลักงั้นการที่จะหาหลักของใจได้นั้นต้องอยู่กับรู้งั้นรู้นั่นก็คือหลักส่วนสิ่งที่ถูกรู้นั้นเอาเป็นหลักไม่ได้เพราะสิ่งที่ถูกรู้นั้นมันคือธรรมชาติแล้วแต่มันจะเป็นแล้วแต่มันจะมีสาเหตุที่เราปฏิบัติและไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาเพราะเราไปหลงกลอยู่ในตัณหามีแต่ความอยากในการปฏิบัตินั่งสมาธิก็อยากให้สงบดูสภาวะก็อยากให้เห็นนั้นความอยากจึงเป็นกำแพงขวางกั้นสำหรับการเรียนรู้ธรรมชาติและการเข้าถึงความสงบขณะที่มีความอยากเท่าไหร่อยากภาวนาอยากเร่งทำให้สงบไม่มีวันสงบแน่นอนแต่ถ้าหากเราไม่อยากจะสงบไม่อยากรู้มันกลับสงบมันกลับรู้นั้นความสงบมันต้องเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมชาติของความสงบนั้นมันสงบที่ตัวมันเองเราต้องปล่อยทุกอาการของกายปล่อยลมหายใจนั้นให้เป็นไปธรรมชาติหากเราไปจ้องหรือไปบังคับลมหายใจนั่นแสดงว่าเรากำลังมีความอยากเพราะว่าเข้าไปแทรกแซงในลมหายใจแทรกแซงต่อกายเพราะนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้เราสงบก็คือแตะกายให้เบาที่สุดแตะลมหายใจให้เบาที่สุดลมยิ่งเบาเท่าไหร่กายยิ่งเบาเท่าไหร่นั่นแสดงว่าเราได้หมดภาระแล้วจากการที่เราจะไปต้องเพ่งให้กายชัดเพ่งให้ลมหายใจชัดความชัดเจนของกายและลมนั่นเองจึงทำให้เราไปติดกับดักเพราะคิดว่ารู้ชัดแล้วเราจะสงบเพราะการที่เรารู้ชัดนั้นเราต้องใช้สติมากการที่ใช้สติมากก็คือการเข้าไปเพ่งไปจ้องไปเก่งไว้รู้ก็เลยไม่อิสระต่อการปฏิบัตินั้นความสงบนั้นมันเกิดขึ้นที่รู้เองเมื่อเราปล่อยวางทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติปกติรู้ก็จะหมดภาระลงสุดท้ายรู้ก็จะอยู่อย่างสงบความสงบก็จะเกิดขึ้นที่กายใจของเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยแค่หยุดทุกๆการกระทำหยุดทุกๆความจำหยุดทุกๆความคิดวางรู้ให้เป็นธรรมชาติผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางเมื่อเราผ่อนคลายและปล่อยวางได้แล้วอาการธรรมชาติที่มันแสดงอยู่มันก็ผ่อนคลายจากเราไปด้วยเพราะเราไม่ได้ไปจ้องไปเพ่งไว้นั้นต้องอาการต่างๆมันจึงแสดงอาการแบบปกติรู้ที่ไปรู้อยู่ก็กลายเป็นรู้ที่ปกติขึ้นเพราะรู้ไม่ได้เก่งไม่ได้จ้องไม่ได้เพ่งสุดท้ายความสงบเกิดขึ้นกับรู้ไม่ได้เกิดเพราะเราไปตั้งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไปแต่เราอาศัยอิงกายอาศัยอิงลมอยู่โดยไม่ทิ้งกายไม่ทิ้งลมไม่ใช่ไปกอดลมไว้ไม่ใช่ไปกอดกายไว้แต่ระลึกรู้เบาๆความสงบก็จะมาเยือนหาเราเองเพราะรู้มันหมดภาระส่วนเรื่องของการดูใจอาการของใจก็เช่นเดียวกันไม่แตกต่างอะไรกับสมถะเลยเราต้องวางรู้เบาๆไว้กับอาการกายอาการใจทุกสภาวะที่มันปรากฏขึ้นระหว่างที่วางรู้เบาๆนั้นสุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรือความเศร้าหมองผ่องแผ้วก็ดีความคิดปรุงแต่งก็ดีหรือตัณหาก็ดีที่มันกำลังแสดงออกอยากได้โน่นอยากได้นี่ปรุงแต่งหวังโน่นหวังนี่สิ่งนั้นมันก็เพียงแค่ธรรมชาติแต่รู้ที่อยู่เหนือธรรมชาตินั้นรู้จะได้อะไรรู้จะได้บทเรียน
รู้จะได้ประสบการณ์นั้นบทเรียนและประสบการณ์นั้นไม่ได้เกิดจากความจำแต่เกิดขึ้นจากอาการต่างๆนั่นเองที่จะสอนรู้ให้ได้บทเรียนและบทเรียนต่างๆที่รู้ไปสัมผัสนั้นเป็นบทเรียนเดิมๆเป็นอาการเดิมๆและทุกๆอาการเดิมๆและบทเรียนเดิมๆนั้นเป็นอาการเหมือนที่เคยเข้าไปรู้เป็นอาการที่เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเป็นอาการที่ตั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่งและเป็นอาการที่ต้องดับสลายไปเป็นอย่างนี้กี่รอบทุกรอบทุกครั้งมันก็ดับอย่างนี้แต่เหตุที่มันไม่ดับเพราะเราเอาสัญญาเอาสติไปหมายไว้เพราะนั้นหลักของการดูจิตเราต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติเพื่อเราจะได้รู้อาการของจิตอาการของจิตก็คือกิริยาจิตนั่นเองก็คืออาการของกายทั้งหมดอาการของใจทั้งหมดเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของกิริยาจิตหรืออาการของใจแล้วเราจะว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันแสดงตัวอย่างปกติเป็นของมันเช่นนั้นเองเราจึงไม่ต้องทำอะไรสมถะก็ไม่ต้องกำหนดแรงวิปัสสนาก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นการใช้หลักการเดียวกันก็คือรู้ซื่อๆอยู่กับกายรู้ซื่อๆอยู่กับลมหายใจและรู้ซื่อๆอยู่กับสภาวะที่เกิดขึ้นทางกายและทางใจที่มันมีสุขบ้างทุกข์บ้างนี่แหละประสบการณ์มันจะสอนรู้เองเพราะเราเพียงแค่ผู้สังเกตการหากเราสังเกตการไม่เป็นลงเข้าไปเล่นกับอาการนั้นๆเราก็จะโดนจัดการปัญญาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสังเกตการที่เราเข้าไปสังเกตนั่นเองไม่ได้ไปจมอยู่กับอาการนั้นเราเจอสภาวะอะไรก็ตามที่มันหนักหนาสาหัสให้ถอยเอารู้ออกมาอยู่ห่างๆกับสภาวะนั้นแล้วคอยสังเกตอาการแต่เบาๆกับอาการนั้นๆเช่นความรู้สึกทางกายหรือทางใจแต่เบาๆแล้วคอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงของมันนั่นแหละจะทำให้รู้ฉลาดขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่เกิดความฉลาดจากความจำที่เราเรียนรู้มันทั้งโลกเลยรู้มันไม่มีสัญญาก็จริงแต่บทเรียนต่างๆนะมันจะสอนรู้ให้เข็ดหลาบต่ออาการที่เราเข้าไปเล่นไปยุ่งหรือไปจัดการเพราะนั้นการปฏิบัติจึงไม่ต้องอะไรเพียงแค่มีหลักของใจอยู่กับรู้หลักของใจก็คือใจที่รู้จักสังเกตการสังเกตอาการของกายและลมก็จะเข้าสู่ความสงบสังเกตอาการของกายใจก็จะเข้าสู่วิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้นได้จากการที่เราสังเกตอาการกายใจนี่แหละหนทางของการเรียนรู้ที่ไม่ดื้อยากอะไรเลยนั้นจะได้ประมาทกันตราบใดที่เรายังมีธาตุขันธ์อยู่ยังไม่ตายเราต้องเป็นผู้สังเกตและการที่เราเป็นผู้สังเกตมันจะเป็นการบ่มปัญญาให้กับรู้เองนั้นอย่าประมาทกัน